บรรยากาศฝนตกครับผมโอ้พายุมาแบบแรงนะครับผมตกแบบแรงนะครับผมแบบนี้โอ้หาจับกบจับเขียดทั้งไหนเนาะมือแรงนะครับผมฝนแบบนี้ตกแบบแรงเลยครับเขียดไปได้ออกวะเนาะครับพี่น้องมือแรงนี่โอ้ตกแบบแรงเลยครับผมไปใส่ใบเลยแบบนี้ฝากติดตามส่อง YouTube ด้วยนะครับเด้อให้รัดหาอยู่หากินไปมือสวัสดีครับ